สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube RC อีสานครับวันนี้พามาดูรถขุดแคทเทอร์พิลล่าครับ320เป็น320 Next Gen นะครับชมการทำงานแบบใกล้ๆครับผมเราตากดินใส่รถดำนะครับ10 ล้องานเก็บอ่างครับไม่ใช่เก็บอ่าง เอาดินริมอ่างออกครับดูการขุดนะครับกับปุ้งกีนะครับขนาด 1.2 คิวเครื่องยนต์6 สูบแข็งแกร่งอยู่แล้วครับแคทหามุมถ่ายค่อนข้างจะยากหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครับถ้าถ่ายด้านบนนี่ย้อนแสงนะครับต้องลงมาถ่ายด้านล่างเสียงก็หึมใช้ได้เลยครับต้องห่างๆหน่อยครับไม่รู้ว่าเขาจะสวิงมาทางไหนบันท้ายใหญ่ใช้ได้ถ่ายช่วงถ่ายด้านล่างก็ดีเหมือนกันครับได้เห็นช่วงล่างเขาชัดๆบักเอฟครับปุ้งกีรอรถดำมาชมกันต่อครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับร้อนอบอ้าวที่บุรีรัมย์ประโคนชัยด้านบนก็มี10 ล้อจอดรออยู่2 คันนะครับก็ตลอดแนวตรงนี้นะครับน่าจะมีแมคโครขุดอยู่ 4-5 คันนะครับเดี๋ยวจะเดินทยอยถ่ายไปเรื่อยๆครับอยู่ริมน้ำครับนี่ริมอ่างเก็บน้ำด้านนี้จะเป็นอ่างเล็กนะครับถ่ายฝั่งนี้ก็จะไม่เห็นรถดำครับ ก
ลื่นครับลื่นตอนขึ้นผมดูขึ้นแล้วเนาะเรียบร้อยครับไปอีกคันครับรถดำด้านนั้นเห็นแวบๆรู้สึกจะเป็นแคท 320B ครับเนี่ยมุมนี้ย้อนแสงครับต้องไปยืนริมน้ำครับถึงจะชัดหน่อยเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับรถดำก่อนที่จะจบคลิปกับปุ้งกีใหญ่ๆแคทเทอร์บิล่า320D โอ้320ครับโทษทีไม่มีดีนะครับสวยงามเหมือนกันครับมองมุมนี้โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ